นี่เรื่องเจ้าหญิงนิทรางั้นเหรอไม่เห็นมีเหตุผลเลยดูสิต้องมีอะไรสักอย่างจะต้องรีบกลับบ้านแล้วอยากโดนกินสมองสุสานทั้ง7เงาแวนก็อยู่หรือเปล่าเนี่ยได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิไม่ใช่ชินหน้าตาน่าเกลียดเพราะว่าจะคิดว่านิเวศวิทยาและสันติสุขหมายกับฉันมากเลยฉันรักเขาเหมือนเขาเป็นน้องฉันเลยล่ะเขาเป็นน้องคุณจริงสวัสดีครับคงไม่ปลอดภัยแล้วอะไรนะเมื่อกี้ว่าไงนะมีใครเธอเห็นหรือเปล่ามันเหลือเชื่อเลยฉันรู้ฉันเตะไปไกลตั้ง100 หลาเนี่ยฉันเอาวิ่งทุกคนพวกเราน่าจะขับรถหนีไปก่อนนะพวกเด็กวัยรุ่นชอบใช้มือถือทำลายโอโซนแท้ๆถึงได้เป็นกันอย่างนี้ปีนั่นเล่นเอาฉันช็อกเลยทำไมนายถึงต้องดึงทุกคนให้เข้าไปยุ่งกับเรื่องเพี้ยนของนายด้วยแห่ตามได้ฉันเข้าใจแล้วว่าเรื่องนี้มันชักจะไม่อยู่ในความควบคุมจอดรถเดี๋ยวนี้เลยนะน้าแมนจะอยู่เป็นยังน้าแมนฉันขอพูดดังๆนะที่พวกเธอทุกคนออกไปผจญภัยกับพวกผีไปที่สุสานต่อในหอเส้นหมื่นแล้วบอกให้ไปสารกลางฉันไม่รู้เธอพูดเรื่องอะไรถามจริงๆเธอไปหามาจากไหนเนี่ยใจเย็นๆนะที่รักฉันเสียใจนะไปแล้ว โอ้เย่เจ๋งเป้งบี้ก็สาบไม่หมดแน่ๆเลยแม่จ๋าสารกลางประวัติศาสตร์มาแล้วมีใครรู้วิธีสะดอกกลอนไหมที่นี่ละที่นี่เหรอหอสมุดบันเน่เฮ้เพื่อนซอมบี้กำลังจะยึดครองโลกแต่เราต้องมานั่งอยู่ในห้องสมุดแบบนี้ให้เจอทีเธอออกหน่อยไม่ใช่เรื่องนี้เวลาใกล้หมดคืนนี้คงจะเงียบสงบดีที่แค่ยิงใส่พลเรือนที่ตายแล้วพวกผีดิบเดินได้จะมาลากพวกเราไปลงนรกนะต้องหยุดฉันเห็นพวกมันฉันถีบพวกมันให้เป็นเทคนิคถ้าฉันรู้ว่าต้องอ่านหนังสือเยอะแบบนี้ฉันจะพาพวกคนฉลาดที่เกลียดฉันมาแทนไม่อยากเชื่อเลยนี่แหละแผนนายฉันน่าจะให้ซอมบี้กัดแล้วออกไปกินสมองก็ดีกว่าแต่ฉันมันชักไม่เข้าท่าแล้วนะพวกเราเร่งมือหน่อยยอมแพ้เธอหน้าจะมือแล้วไม่ว่านายจะว่ายังไงมันไม่ได้ผลหรอกนายคิดว่าจะออกไปข้างนอกแล้วไปสักทีนะทุกคนในโลกนี้คิดว่าฉันเป็นตัวประหลาดรู้อะไรไหมว่าเขาอาจคิดถูกฉันไม่ปิดขอโทษค่ะสวัสดี พ
เกี่ยวกับนอร์แมนหรือเปล่าเนี่ย ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว ทุกคน พวกผีดิบโดนจ้า นี่เป็นฝีมือเขาแน่ๆตรงนี้ ในความผิดที่ใช้วิชามนต์ดำแม่มด โดยมีพยานเหล่านี้ แรงที่เจ้ากระทำประหารชีวิตเองงั้นเหรอแต่เจ้ากำลังพูดกับคนตายนะ เดี๋ยว ข้าจะไม่ ไม่ ขอ ฉันจะเสียใจ ฉันจะทำให้ทุกคนต้องเสียใจ ทำไปได้ยังไง หยุดคำสาปนี้ อะไรนะ อันให้เจ้าอ่านหนังสือนั้น เพื่อส่งพวกเราทุกคนกลับคืน ใช่แล้วนิทาน นิทานที่เอาไว้กล่อมให้เด็กหญิงหลับไปอีก1 ปีทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะ เพราะว่าเราคิดผิดไป ตอนนี้พวกเราถูกลงโทษ ทุกๆ ปีต้องมีคนไปอ่านนิทานที่หลุมศพเธอ แล้วเธอจะทำยังไง ทำสิ่ง มิชถ้าเราต้องตาย นี่เป็น เร็วเข้า มาทางนี้ นี่ล้อกันเล่นใช่ไหม คุณอยู่ตรงนั้นอย่าเข้ามานะ พวกนายอาจตายไปแล้วแต่ฉันก็ยังยิงได้อยู่ดีแหละ เขาอาจจะเริ่มฟังฉันก็ได้ ไม่ พวกคุณไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ผมคุยกับพวก นี่ศตวรรษที่ 21 แล้วนะ งั้นเอาไปเผา เลิกทำตัวเป็นพวกต่อม็อบสักเดี๋ยว ฉันรู้ว่าเรื่องนี้มันบ้ามาก เชื่อสิฉันเห็นด้วยกับพวกคุณนะ แต่ฉันคิด เผาและฆ่าเขา ใช่ ทุกคนควรรู้สึกอับอายกันบ้างนะ กล้าดียัง คน เป็นคนโง่ที่ควรจะรู้ดีกว่านี้ พวกเขาทำเรื่องตลอดไป จะหยุดจะหยุดจะหยุดทีนี้ เจ้าจะมีปัญหาอะไรเนี่ย แต่ไม่มีแต่ฟังพี่ให้ดีนะ เราไม่เคยหนีเมื่อทีมเดลริชไฮชนะทีมวันเล่น วุ่นวายจังเลยเนอะ นอร์แมน นี่ พอจะหยุดรถเดี๋ยวนี้ถ้าพวกเธอ3 คนไม่เลิกบ่นหนวกหูกันสักทีเนี่ยเฮ้ย ใช่ เราน่าจะแวะที่สุสานแล้วก็ขุดศพจากยุคบรรพบุรุษมาถามทางก็ได้นี่นะ พระเจ้าช่วย ใช่ตรงนี้แน่เหรอ แล้วทำไมคนนั้นจะต้องเป็นลูกด้วยอ่ะ ไม่เข้าใจเลย ช่วย ระวังนะเฮอรี่ทำอะไรหน่อยสิ พยายามถามอยู่ รีบไปซะ มีอะไรเหมือนกัน เธอยังไม่ตายนี่ คือ ก็ใช่อะยกเว้นผมรู้คุณชื่ออากาธาเพรนเดอร์แกส อะไรนะ แล้วผมรู้ว่าคุณคงชอบ มีเด็กหญิงอยู่คนหนึ่ง อะไรนะ เด็กหญิง ที่แตกทุกคนโดยทั้งเศร้าและโดดเดี่ยว แล้วไม่รู้จะหันหาใคร แต่ยิ่งเธอหยุดนะและส่วนนั้นของเธอไม่ยอมจากไปนานถึง300 ปี หยุดเดี๋ยวนี้ อยู่นักฉันจะทำให้แกทรมานแล้วทำไมอ่ะ เธอว่าทำร้ายฉัน เลยทำพวกเขากลับอย่างนั้นเหรอ ทุกคนจะได้เห็นว่าพวกนั้น พวกเขาทำเรื่องเลวร้าย แต่ใช่ว่าคุณต้องทำเหมือนกันจะพวกเขาไม่ได้เหรอ อย่ามายุ่งกับฉัน คุณไม่ได้ตัวคนเดียว คุณต้องจำให้ ฉันจำได้แล้ว
แม่เคยพาฉันมาที่ไอ้ฉันไม่เคยได้เจอแม่อีกเลย แต่ผมว่าคุณไม่ใช่แม่มด ไม่ใช่เลย จริงเหรอ เธอไม่อยากให้พวกเขาทรมานบ้างเหรอ ก็อยากอะแต่ที่ไหนสักคน จบยังไงล่ะ คงขึ้นอยู่กับคุณละเป็นที่น่านอนอยู่นะ คุณจะได้ นะแม่ทำผมเขินนะ งานถนัดแม่เลยอะ ตกลงเราต้องสอบปากคำไหม เราซีกันจนแทบไม่เคยแยกห่างกันเลย เราสืบเรื่องพูดผีเรื่องกันอยู่บ่อยๆด้วยล่ะ เป็นเก้งเหรอเนี่ย ตลอดเวลา แน่นอนอยู่แล้ว อย่าร้องไห้เชียวนะ แล้วนี่นายคิดว่าทุก ลูกพ่อ ครับพ่อ แล้วย่าย่านั่งอยู่ข้างๆพ่อ